เป็นปราสาทซึ่งในอดีตคืออยู่กลางแม่น้ำนะคือกลางน้ำนี่เขาเพิ่งก่อสร้างกำแพงเข้ามาใหม่อายุ800 ปีเป็นแบบเชื่อมต่อจากแม่น้ำห้องครัวkeep some food. What 60? 60 steps. 60 steps. We are here. I like quiche ไม่ใช่โรงแรมนะแต่มันคือเหมือนคอมเมนเตอร์เหมือนเป็นที่ว่าการอำเภอภาษาฝรั่งเศสจะเรียกว่าโฮเทลเดอวิลเลยname is Saint Benoît. Saint Benoît. Saint Benoît sur Loiret. Sur Loiret. No. Difficult.ของข้าวหมดแล้ว now we try assiette trois fromageก็อร่อยนะแข็งๆบอกไม่ถูกRookworst, crème brûlée, and that's I would like to order crème caramel, right? This one.
คาราเมลที่นี่อร่อยด้วย ตั้งแต่ที่นอร์มองดีอะคาราเมลอร่อยเอสมากเลยIt's the layer 1 2 3 4 layer nice first time to try it เมื่อวานมาลองกินทาทาที่นี่ โอเค roast ว้าว look good โอเค it's มากเลย